นายสมเกียรติกลันตันผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองลงพื้นที่สำรวจความเสียหายหลังเมื่อคืนนี้เกิดพายุหมุนหรือลมหัวด้วนพัดกระหน่ำพื้นที่โดยมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหมดกว่า10หลังคาเรือนสวนยางพาราหักโค่นกว่า30ต้นก่อนจะรายงานให้เทศบาลตำบลราชกรูดนำเจ้าหน้าที่มาช่วยกันซ่อมแซมหลังคาบ้านชาวบ้านบอกว่าฝนตกลงมาหนักมากและมีลมพัดกระโชกรุนแรงโดยแรงลมได้พัดเอาหลังคาบ้านซึ่งเป็นกระเบื้องแตกปลิวกระจัดกระจายจนไม่สามารถนอนได้จึงต้องช่วยกันหาภาชนะมารองรับน้ำฝนและทำความสะอาดบ้านซึ่งฝนได้กระหน่ำลงมาทั้งคืน